สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง AN อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับพาเทคนิคดีๆนะครับนำพาเทคนิคดีๆนะมาฝากกันเช่นเคยนะครับนะสำหรับการสร้างตัวอาคารนะครับเช่นโรงรถอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าห้องอะไรห้องเก็บของห้องทำงานอะไรพวกนี้นะครับนะสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำเลยก็อันดับแรกเลยก็คือการติดตั้งแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจอยู่ตรงไหนล่ะแผ่นเพจก็คือตัวตีนเสาอะนะครับนะที่พูดให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือตัวแผ่นเหล็กหนาแผ่นใหญ่แผ่นหนึ่งนะครับนะสำหรับยึดตัวเสากับพื้นนะครับนะตัวนี้เนี่ยหลายคนมักจะประสบปัญหากันนะครับนะเวลาตั้งแล้วตั้งระดับแล้วมันเชื่อมแล้วมีปัญหานะครับนะรอยเชื่อมไม่สวยรอยเชื่อมไม่ดีนะครับนะซึ่งมีผลนะครับมีผลกับการยึดโครงสร้างของอาคารนะครับทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องมาลงที่ตรงนี้ที่ตรงจุดเชื่อมตรงนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้ดีเลยนะครับนะขั้นตอนแรกนะครับง่ายๆเลยนะครับนะไม่ต้องสนใจนะครับเราตัดเหล็กที่มาทำเสาเนี่ยตัดให้ได้ฉากเลยนะครับนะให้ได้ฉากพอดีเลยนะครับแต่ว่าพอมาตั้งระดับแล้วบางครั้งบางคราวนะครับมันจะไม่ลงพอดีไม่เป็นฉากนะครับเวลาเราวัดระดับน้ำเนี่ยมันจะเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรไปประมาณนั้นนะครับนะทีนี้ไม่ต้องสนใจครับนะเชื่อมตำแหน่งของรอยที่ตำแหน่งที่ติดยึดสุดกับพื้นก่อนนะครับสมมุติว่าเราตั้งฉากให้ตั้งกับระดับน้ำนะครับตั้งให้ได้ฉากแล้วนะครับนะเสาได้ฉากพอดีแล้วทีนี้มันจะมีอยู่ด้านหนึ่งที่ติดสนิทเรียบสนิทนะครับแล้วอีก3ด้านอาจจะไม่สนิทหรืออาจจะยกอะไรประมาณนั้นนะครับนะไม่ต้องไปสนใจมันนะครับเชื่อมด้านตำแหน่งที่ติดก่อนนะครับโดยเทคนิคการเชื่อมนะครับง่ายๆเลยนะครับแต้มหัวเชื่อมนะครับแต้มรูเชื่อมนะครับลงไปที่เหล็กส่วนที่หนาที่สุดนะครับนั่นก็คือแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจกับเสาเนี่ยแน่นอนละครับแผ่นเพจเนี่ยจะต้องหนากว่าเสาอยู่แล้วนะฮะพอเราเชื่อมปั๊บเราก็จะแต้มไล่บ่อหลอมเหลวนะครับจากตำแหน่งของตัวแผ่นเพจนะครับไล่ขึ้นไปติดกับตัวเสานะฮะถ้าจี้จากเสาลงมานะครับนะมันจะทะลุแล้วเป็นรูนะครับยิ่งใช้เหล็กบางนะครับยิ่งเชื่อมทะลุใหญ่เลยนะครับนะส่วนมากเสาเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยก็ต้องใช้ประมาณ 2.3 นะฮะ 2.3 มิลนะครับนะตัวนี้กำลังดีนะครับนะคือเสาเนี่ยให้พยายามให้หนาไว้ก่อนนะครับถ้าสำคัญสุดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นโครงสร้างที่รับแรงทั้งหมดนะจากนั้นนะครับเราก็อย่างที่บอกแล้วครับไล่บ่อหลอมเหลวไปนะครับนะไล่ไปอย่าเพิ่งเชื่อมให้ทั้งแนวนะครับแค่เชื่อมแค่2ฝั่ง2ตำแหน่งนะเชื่อมให้พอติดนะครับแต้มไล่มาก่อนนะครับนะให้เป็นจุดสัก2จุดนะครับเสร็จแล้วเนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับมันก็จะถ้ามันไม่พอดีนะครับถ้ามันเอียงมากพื้นที่เอียงมากนะครับมันจะเป็นช่องเยอะนะทีนี้ทำยังไงล่ะกับช่องเนี้ยนะเราก็หาตัวรูดเชื่อมนะครับรูดเชื่อมนะครับถ้ามีนะครับเอาตัวรูดเชื่อมแก๊สนะเอามาเติมนะครับหรือถ้าไม่มีนะครับง่ายๆเลยครับนะรูดเชื่อมไฟฟ้านี่แหละครับนะเอามาทุบเอาขี้สแลกมันออกนะทุบเอาฟักมันออกนะครับนะทุบออกให้เหลือแต่ลวดนะครับเสร็จแล้วเอาลวดเนี่ยวางทาบไปเลยนะครับนะวางทาบไว้เสร็จแล้วก็เชื่อมนะครับเชื่อมเหมือนเดิมนะครับไล่จากบ่อหลอมเหลวจากส่วนที่หนาก่อนนะพอไล่ส่วนที่หนาไปปั๊บเนี่ยเราก็เชื่อมไล่ให้เข้าไปหาตัวบางนะครับแค่นี้ก็จะไม่ทะลุแล้วครับนะพอเชื่อมตำแหน่งนี้ได้เสร็จหมดแล้วนะครับนะก็อย่างที่บอกแล้วครับแต้มนะแต้ม2จุดนะครับนะเสร็จแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับไปจนครบ4ฝั่งนะแต้มจนครบ4ฝั่งเลยพอจัดระดับจัดอะไรเรียบร้อยมันยังจัดได้อีกนิดนึงนะครับนะก็ถ้าเราจัดพอดีแล้วแน่ใจแล้วโอเคแล้วทีนี้มาเชื่อมไล่เลยครับนะเชื่อมไล่ก็เวลาลากอย่าลากยาวนะครับนะฮะให้แนะนำให้ลากสักประมาณวนสัก3ทีแล้วหยุดนะยกขึ้นแล้ววนใหม่3ทีแล้วยก3ทีแล้วยกอะไรประมาณนี้นะครับนะวนไล่ไปเรื่อยๆนะครับวนสัก2แถวนะครับนะเชื่อมเป็น2แถวนะแค่นี้รอยเชื่อมก็จะดีและสวยนะครับนะอยู่ทนเลยครับนะแต่ถ้าจะให้ดีนะครับถ้าให้ชัวร์มั่นใจเลยนะครับตัดเหล็กมาเป็น3เหลี่ยม
นะฮะอีกสัก4เส้นนะครับอีกสัก4จุดนะครับนะแล้วมาวางทาบข้างเสานะครับแล้วเชื่อมไปอีกจุดหนึ่งนะฮะมันก็จะกลายเป็นตีนแผ่นะครับนะทีนี้มันจะแน่นหนามากเลยครับนะแต่ส่วนมากตัวผมเนี่ยผมไม่ค่อยทำแบบนั้นนะครับเนื่องจากว่าชอบเดินสะดุดนะ มันจะเดินสะดุดแล้วมันจะคอยเกี่ยวหัวนิ้วก้อยตีนเราตลอดละครับนะฮะผมก็เลยไม่ค่อยชอบนะผมก็เลยทำแค่นี้นะครับอาศัยรอยเชื่อมเนี่ยให้อยู่ให้แน่นเลยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ